มียาที่ช่วยบรรเทาอาการหวัดรักษาหวัดอยู่ทั้งหมด7อย่างนะคะซึ่งหมอก็คิดว่าถ้าเกิดมีติดบ้านน่าจะดีนะคะเรียนรู้เรื่องสุขภาพทางช anel นี้นะคะหมอไต้ให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะท่านใดยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะฝากช่วยไปกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะเวลามีวิดีโออัปโหลดใหม่นะคะจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆค่ะวันนี้คุยกันนะคะเรื่อง7ยารักษาหวัดที่ท่านควรจะมีติดบ้านค่ะยาแรกนะคะที่หมอแนะนำก็คือยาลดไข้ค่ะแนะนำเป็นตัวยาพาราเซตามอลนะคะตัวนี้ก็สามารถที่จะซื้อได้ทั่วๆไปนะคะอันนี้จะเป็นชื่อสามัญนะคะตามร้านขายยาอะไรทั่วไปเนี่ยท่านสามารถทานได้นะคะก็จะค่อนข้างมีความปลอดภัยสูงทีเดียวนะคะแต่ว่ายาลดไข้นะคะที่ได้ผลได้ประโยชน์ได้สามารถที่จะมีสรรพคุณในการลดไข้ดีกว่าพาราเซตามอลค่ะมีอยู่2ตัวนะคะไอบูโพรเฟนกับแอสไพรินซึ่งอันนี้หมอโชว์ชื่อให้ดูแต่ไม่ได้แนะนำที่จะทานนะคะเนื่องจากว่าไอบูโพรเฟนค่ะเป็นกลุ่ม NSAID นะคะจริงๆถ้าเกิดท่านใดเป็นผู้ป่วยไตอันนี้เราไม่แนะนำอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยพอจะทานได้บ้างนะคะแต่ว่าจริงๆ2ตัวนี้ค่ะจะมีฤทธิ์ระคายกระเพาะนะคะถ้าเกิดแนะนำมากกว่าก็คือเลือกทานเป็นยาพาราเซตามอลนะคะยาตัวที่2ก็คือยาละลายเสมหะยาขับเสมหะค่ะตัวนี้ก็มีหลากหลายตัวยาหลากหลายชื่อนะคะอย่างเช่นบอมเฮกซีนอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็โดยส่วนใหญ่ยากลุ่มที่เป็นยาละลายเสมหะยาขับเสมหะค่ะผลข้างเคียงน้อยมากๆนะคะสามารถที่จะทานเพื่อการลดเสมหะที่ท่านมีได้ค่ะและตัวที่3นะคะก็คือยากดการไอค่ะยาตัวนี้มักจะไม่ได้มีขายตามร้านขายยาทั่วๆไปนะคะมักจะต้องเป็นคุณหมอจ่ายค่ะบางทีนะคะผู้ป่วยมาโรงพยาบาลเนี่ยค่ะอาจจะถามคุณหมอนะคะว่าจะขออนุญาตให้สั่งยากดการไอไว้เผื่อได้ไหมนะคะเผื่อท่านไม่สบายเป็นไอช่วงไหนค่ะแต่ว่าคุณหมอก็จะแนะนำแล้วก็เลือกตัวยาที่เหมาะสมกับท่านโดยดูจากผลข้างเคียงจากโรคประจำตัวที่ท่านมีอยู่ด้วยนะคะ ตัวต่อไปก็คือยาอมนะคะจริงๆยาอมค่ะเป็นยาที่สามารถที่จะทำให้บางทีละลายเสมหะบางทีทำให้ชุ่มคอนะคะแล้วก็ยาอมทั่วๆไปค่ะก็มักจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับผู้ป่วยเท่าไหร่นะคะถ้าเกิดทานในระยะสั้นนะคะแต่ว่ายาอมเนี่ยค่ะถ้าระยะยาวบางทีอาจจะมีปัญหาได้นะคะและสิ่งที่หมอจะบอกก็คือยาอมค่ะหมอเคยไปดูนะคะยาอมโดยส่วนใหญ่ที่หมอบอกนั่นแหละค่ะไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าระวังนะคะยาอมบางตัวเนี่ยค่ะ เขาผสมยาหลายๆตัวนะคะแล้วก็หนึ่งในยาอมที่เขาผสมเนี่ยค่ะบางทีมียากลุ่ม NSAID รวมด้วยนะคะหมอก็แนะนำว่ายาอมเนี่ยค่ะถ้าเกิดท่านไม่ได้เป็นโรคไตจริงๆจะมี NSAID ปนมาเนี่ยโดยส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยเป็นอะไรนะคะแต่ถ้าเกิดมีโรคไตนะคะยาอมที่ซื้อเนี่ยค่ะท่านต้องดูด้วยนะคะบางทีเป็นเช่นเป็นยาที่ทำให้ชุ่มคอแล้วบวกกับไอบูโพรเฟนอย่างที่หมอโชว์ไปอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เรามักจะไม่ค่อยอยากให้ทานเท่าไหร่นะคะ ตัวต่อไปก็คือยาลดน้ำมูกค่ะยาลดน้ำมูกเนี่ยที่จริงมีอยู่หลากหลายเลยนะคะแล้วก็ยาลดน้ำมูกค่ะถ้าเกิดทานในปริมาณที่ไม่มากไปนะคะทานระยะสั้นค่ะมักจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะหลายๆท่านถามค่ะว่าเอ๊ะยาลดน้ำมูกผู้ป่วยไตทานได้ไหมทานได้นะคะทานได้ไม่ค่อยน่ามีปัญหาอะไรค่ะแต่ว่าแนะนำทานระยะสั้นนะคะ ต่อไปยาพ่นจมูกนะคะยาพ่นจมูกเนี่ยจริงๆมีหลายอย่างนะคะแต่ตัวที่หมอแนะนำก็คือว่าอยากให้ไปใช้ตัวยาพ่นจมูกที่เป็นน้ำเกลือค่ะน้ำเกลือพ่นจมูกอันนี้ก็น่าจะปลอดภัยมากที่สุดนะคะมีน้ำมูกมีอะไรที่อยู่ในจมูกแล้วเรารำคาญอย่างเงี้ยค่ะยาพ่นจมูกก็จะทำให้โล่งขึ้นนะคะแต่ตัวยาอื่นๆนะคะเช่นยาพ่นจมูกที่เป็นกลุ่มสเตียรอยด์อย่างเงี้ยค่ะบางทีอาจจะได้ผลดีใน ระยะสั้นนะคะถ้าใช้ระยะยาวจะมีผลข้างเคียงได้อันนี้ถ้าเกิดจะใช้ก็จะต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมอนะคะสุดท้ายก็คือยาพ่นคอค่ะเพื่อความโล่งคอหรือว่าแก้เจ็บคอนะคะตัวนี้ก็แนะนำให้มีติดบ้านเช่นกันนะคะซึ่งเช่นเดิมค่ะโดยทั่วไปแล้วค่ะถ้าเกิดใช้แค่ในระยะสั้นก็มักจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะและข้อสุดท้ายนะคะขอแนะนำเพิ่มเติมแล้วกันนะคะไม่ได้เกี่ยวกับยาค่ะแต่ว่าปัจจัยต่างๆนะคะก็จะช่วยให้ท่านดีขึ้นจากหวัดได้มีอยู่หลายปัจจัยนะคะโดยการดื่มน้ำเยอะๆนะคะการนอนพักผ่อนเนี่ยค่ะจะช่วยท่านได้นะคะหลายๆท่านค่ะเป็นหวัดแล้วก็ไม่หายสักทีนะคะทำงานตลอดเลยตอนกลางคืนก็ยังทำงานนะคะแล้วก็ไม่ได้พักสักทีนะคะบางทีมานอนโรงพยาบาลเนี่ยค่ะคืนเดียวอุ๊ยทำไมหายหวัดนะคะก็คือเกิดจากการที่ท่านได้รับการพักผ่อนนี่เองนะคะสรุป7ยาหวัดที่ควรมีติดบ้านค่ะ1ยาลดไข้แนะนำเป็นตัวยาพาราเซตามอลนะคะ
2. ยาขับเสมหะ 3. ยากดการไอ 4. ยาลดน้ำมูก 5. ยาอม 6. ยาพ่นจมูก 7. ยาพ่นคอซึ่งท่านไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้ยาให้ครบทั้ง7อย่างในเวลาเดียวกันนะคะยาต่างๆเหล่านี้ค่ะเป็นยารักษาตามอาการนะคะเช่นเป็นไข้ก็ใช้ยาลดไข้มีอาการไอก็ใช้ยาแก้ไอนะคะมีอาการเจ็บคอก็อาจจะเป็นยาอมแก้เจ็บคอแบบนี้เป็นต้นนะคะและท่านใดที่มีโรคประจำตัวค่ะถ้าเกิดจะให้ปลอดภัยนะคะหมอแนะนำว่าควรจะปรึกษาคุณหมอหรือว่าคุณเภสัชกรนะคะก่อนจะซื้อยาหรือว่าก่อนจะทานยาค่ะและนี่ก็เป็น7ยานะคะรักษาหวัดที่หมอก็แนะนำว่าทุกท่านควรจะมีติดบ้านจะช่วยท่านได้นะคะในยุคที่เราก็อาจจะมีโอกาสที่จะไปติดเชื้อโรคได้ท่านสามารถติดตามสาระความรู้ทางการแพทย์ได้ในช่องนี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะเวลามีวิดีโออัปโหลดใหม่จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆค่ะท่านใดยังสงสัยเกี่ยวกับยาหวัดใดๆนะคะท่านสามารถฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ข้างล่างนะคะแล้วก็เดี๋ยวหมอมาตอบคอมเมนต์อีกทีนึงนะคะท่านใดเป็นโรคไตต้องการที่จะสอบถามหมอนะคะท่านสามารถฝากคำถามไว้ใต้วิดีโอข้างล่างนะคะหรือว่าจะส่งคำถามเข้าไปใน LINE Official นะคะเพื่อเดี๋ยวหมอจะมาตอบอีกทีในวันอาทิตย์นะคะอาทิตย์ประมาณบ่าย 2หมอจะมีการตอบไลฟ์กับทีมนะคะนักบำรุงอาหารแล้วก็คุณพยาบาลแล้วบางทีก็มีคุณหมอไตท่านอื่นมาร่วมตอบคำถามด้วยค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ